เอาลองสิเอาขึ้นรถเลยลูกจัดไปลูกเราต้องสตรองโอ้จัดไปกระแดงเบิดแท้ลูกกูบ่ใช่น้ำมูดอกอันนี้ชายอันนี้หญิงใหญ่อันนี้ชายกลางอันนี้หญิงเล็กไปทำงานอันนี้ชายอันนี้หญิงใหญ่อันนั้นชายกลางอันนี้หญิงเล็กโอ้จัดไปโอ้ชายทวนหลับดีๆได้ไหมแม่เก็บมาตอนไหนให้หน้าพุ่นหญิงใหญ่ชายกลางหญิงเล็กลุกขึ้นบ่เฮ็ดแล้วแถมเป็นตัวทวงอีกพุ่นจับมันวิ่งขึ้นรถพุ่น